เจ้าฮูดแกถูกว้ามาที่ไหนเนี่ยรอยเท้าอะไรเนี่ยใหญ่ชะมัดเจ้าฮูดตัวอะไรอยู่ข้างหลังนายเอาแล้วไงมันได้ยินแล้ววิ่งเจ้าฮูดเท้ามันตามมาแล้วกระโดดโอ้ยเกือบโดนงับเดี๋ยวนะใครดึงนายลงไปรอดแบบเส้นยาแดงเลยนะแต่ตกมานั่งแบบนั้นเจ็บก้นไหมล่ะผู้หญิงคนนี้บอกให้เงียบทุกคนเบาเสียงก่อนมันยังเดินอยู่ข้างบนมันกำลังดมเข้ามาเจ้าฮูดอย่าหายใจดังอย่าจามนะเอ๊ะขนมปังแกกำลังกลิ้งอย่าชนถังนะเกือบไปลินมือไวจริงๆเธอชื่อลินและเธอกำลังเปิดทางลับแต่รอยข่วนนั่นของตัวอะไรอีกล่ะอย่าบอกนะว่าเราไม่ได้อยู่กันแค่2 คนใหญ่กว่ามือเจ้าฮูดตั้งหลายเท่าทุกคนว่าทางนี้จะพาไปรอดหรือพาไปเจออีกตัวมีแสงข้างหน้าแล้วโอ้โหนั่นหมู่บ้านมนุษย์กลางโลกไดโนเสาร์เหรอแล้วระฆังดังทำไมทุกคนดูสิบ้านทั้งหมู่บ้านสร้างอยู่บนเสาสูงเพราะข้างล่างไม่มีใครอยากเดินเล่นแน่นอนลินพาเจ้าฮูดข้ามสะพานแต่คนที่นี่ไม่ได้กำลังต้อนรับนะทุกคนกำลังเตรียมหอกตะข่ายและก้อนหินหน้าทุกคนเครียดหมดเลยพวกเขากลัวอะไรอยู่อ้าวคนเสื้อแดงนั่นคือพ่อของลินท่าทางโกรธมากเจ้าฮูดแกจะอธิบายด้วยท่าไดโนเสาร์จริงๆหรอเขาจะเชื่อนายได้ยังไงล่ะหัวหน้าไม่ขำเขาส่งคนไปประตูตะวันตกเจ้าตัวใหญ่เคยมาที่นี่และพวกเขารอมันกลับมาเดี๋ยวนะทุกคนโรงเก็บของกำลังสั่นแล้วเสียงร้องเล็กๆข้างในคืออะไรลินทำไมต้องรีบดึงเขาออก2 คนนี้แอบขึ้นหลังคาไปดูแล้วเงียบไว้เดี๋ยวคนข้างล่างรู้ระวังไม้หักนะเจ้าฮูดในกรงนั่นลูกทีเร็กซ์มันไม่ได้ดูน่ากลัวเลยมันทั้งหิวทั้งกลัวและดูที่ข้อเท้าสิมีโซ่ล่ามไว้ด้วยใครเอาเด็กตัวนี้มาขังไว้หัวหน้ากับนักล่าเข้ามาแล้วทุกคนดูโมเดลนั่นพวกเขาจะใช้เสียงลูกล่อแม่ขึ้นสะพานแล้วปล่อยหินปิดหุบเขานี่ไม่ใช่แผนป้องกันนี่คือการเอาลูกมาเป็นเหยื่อชัดๆลินไม่เห็นด้วยแต่หมู่บ้านก็พังเสบียงก็เหลือน้อยพ่อของเธอกลัวว่าจะปกป้องทุกคนไม่ได้ถ้าเป็นทุกคนจะทำตามแผนหรือช่วยลูกมันและแม่มันตอบมาแล้วนั่นไม่ใช่เสียงไกลๆแล้วนะแม่ทีเร็กซ์กำลังวิ่งตรงมาที่กำแพงเสียงฝีเท้าดังขึ้นทุกทีเตรียมตัวไว้โอ้โหชนทีเดียวกำแพงแทบหักระฆังดังทั้งหมู่บ้านชาวบ้านแตกตื่นหมดแล้วเจ้าฮูดหลบก่อนนี่ไม่ใช่เวลายืนดูชาวบ้านยิงตะข่ายใส่มันแต่ทุกคนสังเกตไหมมันไม่ไล่กัดใครเลยจมูกของมันชี้ตรงไปที่โรงเก็บลูกหัวหน้าจะย้ายกรงไปหุบเขาเดี๋ยวนี้ลินมองเจ้าฮูดแวบเดียวก็รู้เรื่องใช่2 คนนี้กำลังจะแหกกรงพวกเขาจะทำทันก่อนคนกลับมาไหมลินกำลังไขกุญแจส่วนเจ้าฮูดต้องเบี่ยงความสนใจระวังนิ้วนะมันกลัวอยู่มันยับจริงมันจ้องมือแกไม่หยุดเดี๋ยวเจ้าฮูดนึกถึงขนมปังแข็งแล้ว อ้าวกินคำเดียวหมดเลยตัวเล็กนี่ไว้ใจแกเร็วเกินไปแล้วนะแต่ขนมปังหมดแล้วจะล่อมันออกยังไงประตูกรงเปิดแล้วแต่โซ่ที่ขายังล็อกอยู่แถมใช้กุญแจคนละดอกกุญแจอันเดิมใช้ไม่ได้เจ้าฮูดรีบคิดสิหน่วยขนย้ายกำลังกลับมาแล้วเจ้าฮูดใช้ฝาขวดนัดสลักลินช่วยหมุนเสียงเท้าใกล้เข้ามาทุกทีอย่าทำฝาขวดหลุดมืออีกนิดเดียวหลุดแล้วแต่ประตูก็เปิดพอดีถูกจับได้เต็มๆหัวหน้าเห็นทุกอย่างแล้วเสียงเตือนดังทั้งหมู่บ้านวิ่งเลยทั้ง3 คนอย่าหันกลับเดี๋ยวก่อนเจ้าตัวเล็กหยุดกินผลไม้ตอนนี้เนี่ยนะเจ้าฮูดดึงหางมันแทบหลุดไปได้แล้วนักล่ามาแล้วสะพานถูกยกขึ้นลินใช้ผ้าโหนข้ามไปได้แล้วเจ้าฮูดดูให้ดีแล้วทำตามนะถ้าพลาดก็ตกลงไปข้างล่างเลยไม่ใช่พันตัวเองเป็นห่อผ้าแบบนั้นโชคดีเจ้าตัวเล็กชนแกข้ามมาได้แต่มีนักล่าปิดทั้ง2 ทางลินเห็นบันไดขึ้นหลังคาแล้วทางเดียวคือข้างบนไปทั้ง3กำลังวิ่งข้ามหลังคากระเบื้องหลุดทุกก้าวและแม่ทีเร็กซ์ก็พังกำแพงเข้ามาแล้วทางตันลินเปิดรางส่งเสบียงลงไปเลยตกกองฟางพอดีรอดอีกครั้งเจ้าตัวเล็กเรียกหาแม่มีเสียงตอบด้วยแต่ลินทำไมทำหน้าแบบนั้นเสียงมาจากผิดทางนั่นไงนักล่ากำลังใช้เครื่องเป่าเลียนเสียงลูกเดี๋ยวนะทำไมทั้งป่าเงียบพร้อมกันทุกคนเห็นดวงตารอบๆไหม1 2 3 ตัวพวกมันกำลังล้อมเราแล้วลินมีคบไฟเจ้าฮูดมีถังไม้ส่วนเจ้าตัวเล็กจะคำรามเสียงน่ารักไปหน่อยนะไม่ได้ผลวิ่งลงลำธารเจ้าฮูดรีบกระโดด
ตัวหลังเกือบนับขาแกแล้ว ลินตัดเถาวัลย์ให้ท่อนไม้กลิ้งขวาง พวกมันหยุดได้ แต่ทางกลับก็พังด้วย ตอนนี้เหลือทางเดียว พวกมันอ้อมตามมาได้ทุกเมื่อ รีบออกจากน้ำขอพักหายใจก่อน แต่ลินเงียบผิดปกติ ทุกคนเห็นไหม เธอกำเครื่องรางในกระเป๋าแน่นมาก หลายปีก่อนพี่ชายของลินให้เครื่องรางนี้ไว้ก่อนพานักล่าไปทำลายรังที่พวกเขาคิดว่าอันตราย แต่เจ้าของรังกลับมาเพื่อปกป้องลูกพี่ชายช่วยคนอื่นหนีแล้วไม่เคยกลับมาอีกภายหลังลินถึงรู้ว่ามนุษย์เป็นฝ่ายบุกรังก่อน นั่นคือเหตุผลที่เธอช่วยลูกตัวนี้เธอไม่อยากให้ความกลัวทำร้ายครอบครัวอีกช่วงสงบหมดแล้วลินเจอเครื่องหมายสีแดงและมันตรงกับรอยที่พาพวกเขามาทางนี้ทั้งหมดทุกคนเงยขึ้นนักล่ากำลังง้างสลักไม้ขนาดยักษ์พวกเราถูกต้อนเข้ากับดักหุบเขานี้คือกับดักทั้งแผงหินอยู่เหนือหัวสะพานอยู่กลางโคลนทุกทางถูกวางไว้หมดเหมือนพวกเขารู้ว่าจะหนีมาทางไหนและหัวหน้ามาปิดทางด้านหลังแล้วเขาขอให้ลินคืนลูกไม่อยากทำร้ายลูกสาวแต่ลินไม่ยอมเพราะเธอรู้ว่าความกลัวกำลังทำผิดซ้ำอีกเครื่องเป่าเสียงดังแล้วแม่ทีเร็กซ์ตอบจากป่าทุกก้าวของมันกำลังเข้าหาสะพานเจ้าฮูดพยายามพาลูกหนีแต่ตะข่ายยิงมาแล้วมันถูกดึงขึ้นจากพื้นลินกำลังตัดเชือกเจ้าฮูดช่วยจับไว้ระวังคานขาเธอถูกทับแล้วแม่มันมาถึงแล้วลินก็ติดอยู่ลูกก็อยู่ในตะข่ายเจ้าฮูดเห็นเครื่องเป่าด้านบนและมันตัดสินใจวิ่งเข้าหาอันตรายใช่แล้วเจ้าฮูดวิ่งขึ้นไปทุกคนสงสัยไหมว่ามันจะช่วยทั้งสองคนยังไงนักล่าฟาดไม้มาลบเจ้าฮูดมุดใต้แขนแล้วแย่งเครื่องเป่าได้แล้วมันเป่าเสียงไปทางช่องข้างหุบเขาได้ผลแม่ทีเร็กซ์หยุดก่อนขึ้นสะพานแล้วหันตามเสียงนั้นเจ้าฮูดเป่าต่ออย่าให้มันหันกลับหัวหน้าสั่งให้หยุดมันเจ้าฮูดจึงโยนเครื่องเป่าลงทางลาดเสียงลวงกำลังไกลออกไปแต่คนข้างบนกำลังไล่ตามมาอีกแล้ววิ่งต่อแม่ตามเสียงไปแค่ชั่วครู่เจ้าฮูดต้องปีนโครงกับดักไปหาสลักตะข่ายสูงขนาดนั้นนายแน่ใจนะฝาขวดจากปอมเปอร์อีกกลับมาได้ใช้อีกแล้วคราวนี้เอาไปงัดสลักเบาๆอย่าให้หลุดมือแต่มันไม่ขยับและแม่ทีเร็กซ์เริ่มรู้ว่าเสียงเมื่อกี้เป็นของปลอมใครมีแผน2บ้างตอนนี้ต้องใช้แล้วเวลาหมดแล้วทุกคนช่วยกันเจ้าตัวเล็กกัดเชือกเจ้าฮู้ดงัดสลักลินใช้ไม้ดันพร้อมกันหลุดแล้วตะข่ายเปิดลินดึงขาออกได้และเจ้าตัวเล็กกำลังวิ่งไปหาแม่เดี๋ยวนักล่าคนนั้นสะดุดเชือกควบคุมสลักหินถูกปล่อยแล้วก้อนแรกตกกลางสะพานแม่เห็นเจ้าฮูดอยู่ใกล้ลูกแล้วคิดว่าเขาเป็นศัตรูมันกำลังพุ่งมาลูกมันยังติดอยู่อย่าวิ่งเจ้าฮูดแต่ลูกทีเร็กซ์ยืนขวางไว้ดูสิมันกำลังบอกแม่ว่าเจ้าฮูดคือคนที่ช่วยมันยังไม่จบหินชุดใหญ่กำลังเคลื่อนลินกับเจ้าฮูดดึงคันล็อกไว้ไม่ไหวแล้วหัวหน้าก็วางอาวุธเขาสั่งทุกคนมาช่วยในที่สุดเขาเลือกช่วยชีวิตแทนกับดักของตัวเองลินเห็นหมุดล็อกอีกฝั่งเจ้าฮูดต้องวิ่งใต้ก้อนหินไปเสียบมันไปทันพอดีหยุดเหนือหัวนิดเดียวกลับถึงหมู่บ้านทุกคนเห็นกำแพงพังและเสบียงเสียหายกับดักไม่ได้ช่วยแต่ทำให้แม่เข้ามาใกล้กว่าเดิมหัวหน้ายอมรับผิดและสั่งรื้อกับดักที่ใช้ลูกสัตว์เป็นเหยื่อแบบนี้ค่อยน่าเคารพขึ้นหน่อยเขาให้ลินออกแบบเส้นทางเตือนภัยใหม่เดี๋ยวนะเจ้าตัวเล็กคาบอะไรกลับมาขนมปังของเจ้าฮูดนี่มันจะคืนให้จริงๆเหรอเจ้าฮูดยื่นมือแล้วไม่ทันมันปลืนต่อหน้าเหลือให้แค่เศษเดียวแม่ทีเร็กซ์มองเจ้าฮูดโดยไม่คำรามแล้วพาลูกกลับเข้าป่าคราวนี้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันแล้วแต่ลินยังมีอะไรจะให้ดูเธอพาเจ้าฮูดลงห้องหินใต้หมู่บ้านทุกคนดูสัญลักษณ์พวกนั้นสิภาพพวกนี้มีทุกที่ที่เจ้าฮูดเคยไปเลยปอมเปอร์อีป่าไดโนเสาร์และเรือเชื่อมกันลินรู้แล้วประตูไม่ได้ส่งเขาแบบสุ่มสัญลักษณ์เรือสว่างเองเจ้าฮูดถอยออกมาประตูเปิดด้านหลังโดยไม่มีใครแตะลินจับมือไว้แล้วแต่แรงดูดแรงขึ้นอย่าปล่อยนะมือหลุดแล้วเจ้าฮูดอย่าขยับโจรสลัดล้อมแกแล้วแต่เดี๋ยวนั่นไม่ใช่เชือกมันกำลังขยับ